ในระยะประมาณ 5-60 ปีที่ผ่านมานั้นอาจจะมีคำกล่าวกันว่าหลวงพ่อคูณเจ้าวาดวัดจอมบึงเนี่ยท่านนำลิงมาเลี้ยง1คู่คือเพศผู้กับเพศเมียเมื่อเลี้ยงไว้1คู่ที่ภูเขาจอมพลแห่งนี้ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆอายุเท่าไหร่นะ15-16 ค่ะประมาณเนี้ยปีไหนตอนนั้นปีประมาณปี08 08นะมีลิงเยอะไหมที่นี้ไม่มีเยอะหรอกค่ะมีแค่ประมาณไม่ถึง10 ตัวนะเกี่ยวกับลิงที่ทำจอมพลนี่ป้ารู้ไหมมันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่มาอยู่ก็มีแล้วปีไหนตอนที่มาอยู่ปีไหน21ประมาณ20มีแล้วมีเยอะไหมตอนนั้นไม่มีเยอะประมาณ10ตัวได้ก็คงเป็นร้อยสภาพปัจจุบันนั้นลิงบนเขามีประมาณ 2,000 ตัวแบ่งเป็นฝูงเป็นกลุ่มย่อยๆนะฮะประมาณ4กลุ่มแหล่งอาหารบนภูเขาในสภาพปัจจุบันนั้นไม่เพียงพอสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเมื่อลิงไม่มีอาหารกินบนภูเขาก็ต้องลงมารบกวนแย่งชิงอาหารชาวบ้านเขาเป็นประจำแม้ว่าบริเวณหน้าถ้ำนะครับจะจัดที่อาหารไว้ให้ชาวบ้านผู้ใจบุญนำอาหารมาบริจาคให้ลิงก็ตามแต่ละวันก็ไม่เพียงพอและบางวันอาจจะมีความเพียงพอแต่เยอะจนเกินไปเมื่อลิงเข้ามาฝูงหนึ่งประมาณ 3-4-500 ตัวเขาก็จะทำลายทรัพย์สินต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟฟ้าสายไฟฟ้าลิงก็จะไต่ไปหักไปเกี่ยวหลอดให้ขาดหรือให้หล่นลงมาบางตัวก็ไปถึงหม้อแปลงไฟทำให้ไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดไฟดับกันทั้งมหาวิทยาลัยนักศึกษาที่จอดรถไว้ครูบาอาจารย์ที่จอดรถไว้บุคลากรที่นำรถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์รวมถึงรถเก๋งมาในมหาวิทยาลัยก็จะถูกดึงถูกฉีกถูกพวนถูกหักเสาอากาศดึงสายยางต่างๆครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าก็เริ่มกระบวนการที่จะจัดการควบคุมกันอย่างจริงจังโดยใช้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาควบคุมนะครับซึ่งมีกระบวนการควบคุมโดยใช้หนังสติ๊กบ้างนะครับยิงทิพย์สังกะสีการเป่านกหวีดเพื่อการข่มขู่และในที่สุดก็ทำให้ลิงนั้นหวาดกลัวแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีการให้อาหารลิงโดยจากการให้อาหารก็จะไปให้บนภูเขานะครับจะทำให้ลิงนั้นไปกินบนนั้นเราก็เป็นทฤษฎีในเรื่องของอาหารว่าเมื่อลิงกินอิ่มแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนภูเขาจะมีบางส่วนที่เล็ดลอดออกมาข้างนอกเพราะไม่ได้กินหรือเคยอยากจะกินอาหารที่แปลกๆก็จะลงมาแต่ก็จะมีจำนวนน้อยมากส่วนมากก็รับบริจาคมาจากชาวบ้านรอบๆหมู่บ้านแถวนี้ใกล้เคียงก่อนแล้วก็เราจะมีจุดรับบริจาคไปตั้งไว้แถวบริเวณที่เลี้ยงลิงแล้วเวลานั้นก็ทางมหาลัยก็จะทำหนังสือไปขอตามตลาดสีเมืองพอได้ของมาแบบนั้นนี่พอเพียงพอไหมในแต่ละวันแต่ละวันได้จริงๆแล้วไม่พอแล้วพอได้ของมาแล้วจะทำยังไงต่อจะมีแม่บ้านมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบในกระป๋องแล้วกล้วยพวกนั้นได้มาวันจะรับบริจาครถบริจาคเอามาให้เยอะไหมกล้วยที่ให้รับบริจาคบางรอบก็เยอะบางรอบก็น้อยก็หลังจากที่เตรียมอาหารและหั่นเสร็จก็จะเอามาเรียงไว้ตามจำนวนที่ต้องการที่จะขึ้นไปให้ลิงก็จะมีผลไม้เป็นผักมีขนมที่ได้จากการรับบริจาคมาเรื่องอาหารการให้ลิงเนี่ยเราบางทีเรามันมีจำนวนเราก็ขอบริจาคอย่างเช่นตลาดจอมบึงตลาดตีเมืองเป็นเศษผักผลไม้แล้วก็แตงกวากล้วยถั่วเราขอมาวันไหนเราไม่มีเลยก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านดร.วินัยชุ่มชื่นรองอธิการบดีเป็นผู้สรรหาซื้อข้าวโพดมาสำรองจ่ายเพื่อมาให้ลิงบนเขามันมีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นเม็ดเล็กมันจะวันลิงยิงอยู่กับที่
จนเราจะพาผู้ใจบุญให้กล้วย ให้ผลไม้ ให้ขนมปังมาต่างๆมาสมทบเพื่อให้ลิงต่อไปครับ เราก็จะแบ่งกำลังพลของการคือการป้องกันลิง ไม่ได้เรียกว่าการไล่ลิงครับคือการป้องกันลิงไม่ให้เข้าบ้านประชาชนไม่ให้เข้าบ้านมหาวิทยาลัยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นทีมงานไล่ลิงจะมี2 ช่วง 3 ช่วงช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงกลางคืนเราจะป้องกันลิงทั้งหมด3 ช่วงครับช่วงเช้ากลางวันแล้วก็กลางคืนไม่ให้เข้ามาในพื้นที่มหาลัยแล้วบ้านชาวบ้านครับ วิธีป้องกันทำไง เรื่องกันก็คือเราจะแบ่งเป็นชุดจะมีอาวุธจำกายของพวกเราคือจะเป็นหนังสติ๊กครับจะเป็นหนังสติ๊กแล้วก็วอลวิทยุสื่อสารครับเพื่อว่าสื่อสารเวลาพวกเราอยู่อีกจุดหนึ่งต่างจุดเงี้ยครับเราจะใช้วอลวิทยุนี้เป็นรหัสใช้การสื่อสารครับ